นี่คือสปอร์ตตัวอย่างจาก TheTit.com ท่านจะได้สปอร์ตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับเลือกนายแสวงเขื่อนเพชรเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าสุดดีกรีจบปริญญาตรีรัฐประศาสนศาสตร์อดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลท่าสุดเข้าถึงง่ายจริงใจแก้ไขปัญหาพัฒนาอย่างต่อเนื่องโปรดเลือกเบอร์ 2พร้อมทีมงานบริหารนายจตุวรรณคำวังดีกรีปริญญาตรีอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านสันต้นกอกนายวิชัยพนมทิติกุลดีกรีปริญญาตรีอดีตสทตำบลท่าสุดนายสุวินิตเนื่องคำมาดีกรีปริญญาโทรัฐศาสตร์นายทวีขัดสุรินทร์ดีกรีปริญญาตรีอดีตสจอำเภอแม่จันทร์โปรดเลือกเบอร์ 2เบอร์ 2เบอร์ 2ทีมผู้สมัครสทเขต 1 ตำบลท่าสุดโปรดเลือกเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 5 เบอร์ 26 เป็นสทตำบลท่าสุดเบอร์ 1 นายบุญธรรมจักแก้วอดีตสท8 ปีเบอร์ 2 นายวิรัตฟองแก้วอดีตสท14 ปีเบอร์ 3 นายธีรราชเบเซกูอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเบอร์ 5 นายรัตนกรเรือนคำดีกรีปริญญาตรีการบริหารการตลาดอาจารย์สอนระดับประถมและมัธยมมีประสบการณ์ด้านการทำธุรกิจหลายรูปแบบเบอร์ 26 นายทองล้วนยมศรีเคนดีกรีอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและสอบต4 ปีโปรดเลือกเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 5 เบอร์ 26 เป็นสทตำบลท่าสุดทั้งทีมมีแนวทางแก้ปัญหาด้วยศักยภาพที่แตกต่างกันรวมเป็นจุดเด่นของทีมพร้อมจะนำชุมชนไปสู่ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตามนโยบายกลุ่มท่าสุดใหม่พัฒนาเข้าถึงง่ายจริงใจแก้ไขปัญหาพัฒนาอย่างต่อเนื่องโปรดเลือกเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 5 เบอร์ 26 เป็นสทตำบลท่าสุดเพื่อมาช่วยบริหารตำบลของเรา